วัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นถังสีเก่านะครับขนาด 17.5 ลิตรครับเป็นถังใหญ่นะครับผมเป็นถังพลาสติกมีเนื้อที่เหนียวหนาแน่นครับผมทีนี้ผมจะทำเป็นเก้าอี้นะครับเก้าอี้กลมครับผมโดยใช้ถังสีตัวนี้ครับแล้วก็เป็นเสื้อครับเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตครับผมที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมทีนี้จะมา DIY ทำเป็นเก้าอี้ครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันครับ